ภาพคุ้นตาเวลาดูหนังสงครามหรือเดินผ่านค่ายทหารคือภาพนายทหารยืนตัวตรงยกมือขวาแตะขอบหมวกที่เราเรียกกันติดปากว่าตะเบะใช่ไหมครับใช่ค่ะหรือถ้าเป็นทางการหน่อยก็เรียกว่าการวันทยาหัตถ์ซึ่งเอาจริงๆนะพอเห็นท่านี้หลายคนก็นึกว่ามันแค่เป็นกฎระเบียบทหารหรือท่าบังคับที่ฝึกกันมาตั้งแต่เรียนรอดออะไรแบบนั้นแหละค่ะแต่รู้หรือเปล่าครับว่าท่าทางง่ายๆที่ใช้เวลาทำแค่เสี้ยววินาทีเนี่ยมันซ่อนประวัติศาสตร์ที่ลากยาวนับพันปีมีตั้งแต่เรื่องการเอาชีวิตรอดสัญชาตญาณดิบไปจนถึงมือที่เปื้อนน้ำมันดินของทหารเรือ เฮ้ยมีเรื่องมือเปื้อนด้วยเหรอ มีสิครับ และยังมีท่าตะเบะที่เกิดขึ้นเพราะทหารนิ้วขาดในสงคราม และอีกท่าที่ถูกเผด็จการเอาไปใช้จนกลายเป็นสัญลักษณ์ต้องห้ามระดับโลกเลย โหจากแค่ท่ายกมือแตะหมวกเนี่ยนะดาร์กกว่าที่คิดแฮะวันนี้เราสองคนจะพาทุกคนไปขุดเบื้องหลังความลับนี้กันค่ะยินดีต้อนรับสู่ Zero to Know จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิปเรามาเริ่มกันที่ทฤษฎีแรกสุดก่อนเลยนะคะเรียกว่า the empty hand theory หรือทฤษฎีมือเปล่าค่ะลองนึกภาพตามนะในยุคโบราณเวลาคนแปลกหน้าสองคนเดินมาเจอกันกลางป่าสิ่งแรกที่ต้องระแวงคือไอ้หมอนี่ซ่อนมีดไว้แทงเราหรือเปล่าถูกเลยครับ สัญชาตญาณมนุษย์ต้องป้องกันตัวไว้ก่อน เพราะงั้นเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่า เอ้ย ฉันมาดีนะ พวกเขาก็เลยยกมือขวาขึ้นสูงๆ แบมือให้ดูว่า เห็นไหมมือฉันว่างเปล่า ไม่ได้ถือดาบนะเว้ย และนั่นแหละครับ คือรากฐานแรกสุดของการทักทายแบบทหาร คือการพิสูจน์ความโปร่งใสและสร้างความไว้วางใจกัน ทีนี้ขยับมาถึงยุคกลางค่ะ มีทฤษฎีคลาสสิกมากที่เรียกว่าทฤษฎีอัศวินค่ะ อย่างที่รู้กันว่าอัศวินใส่เกราะเหล็กทั้งตัว หมวกปิดหน้าปิดตาหมดเลย มองไม่ออกเลยว่าใครเป็นใคร เวลาจะทักทายหรือรายงานตัวกับเจ้านาย พวกเขาก็เลยใช้มือขวาดันกระบังหน้าหรือไวเซอร์ขึ้น เพื่อเผยหน้าให้เห็นว่าผมเองนายครับ ฟังดูเท่มากเลยครับ เหมือนในหนังอัศวินโต๊ะกลมเลย แต่นักประวัติศาสตร์การทหารเขาบอกว่าทฤษฎีนี้ส่วนใหญ่เป็นแค่มายาคติสุดโรแมนติกมากกว่า ไม่มีหลักฐานทางเอกสารที่ฟันธงได้ครับ เอา สรุปคือมโนเหรอคะ คือมันอาจมีเข้าโครงบ้างครับ แต่หลักฐานที่ชัดเจนที่สุดจริงๆ มันเริ่มในกองทัพอังกฤษช่วงศตวรรษที่ 18 ต่างหากครับ ธรรมเนียมสมัยนั้นคือการถอดหมวก เพื่อแสดงความเคารพผู้บังคับบัญชา เหมือนสุภาพบุรุษถอดหมวกคล้องคำนับนั่นแหละครับ แต่ปัญหาคือหมวกทหารมันไม่ได้ใบเล็กๆถอดง่ายแล้วค่ะ ลองนึกถึงหมวกขนหมีฟูๆของทหารองครักษ์อังกฤษดูสิ มันทั้งใหญ่ทั้งหนัก แถมยังมีสายรัดคาง จะมานั่งถอดใส่ทุกครั้งที่เจอในทหาร มันทุลักทุเลสุดๆค่ะ แถมบางทีมือทหารก็เปื้อนดินปืนจากยิงมัสเก็ตพอไปจับหมวกขาวๆสวยๆก็ดำปีหมดครับกองทัพก็เลยออกกฎใหม่ว่าโอเคไม่ต้องถอดหมวกแล้วแค่ยกมือขึ้นแตะขอบหมวกหรือทำท่าเหมือนจะถอดก็พอและนี่แหละค่ะ คือจุดกำเนิดที่แท้จริงของการยกมือแตะขอบหมวก ที่ค่อยๆพัฒนากลายเป็นท่าตะเบะอย่างที่เห็นในปัจจุบัน ทีนี้ถ้าสังเกตดีๆท่าตะเบะของแต่ละเหล่าทัพมันไม่เหมือนกันนะครับทหารบกอังกฤษตะเบะแบบหันฝ่ามือออกข้างหน้าเต็มๆเลยแต่กองทัพเรืออังกฤษกลับคว่ำฝ่ามือลงแทนรู้ไหมครับว่าทำไมเพราะเรื่องมือเปื้อนน้ำมันดินที่เกริ่นไว้ตอนต้นใช่ไหมคะถูกต้องเลยครับชีวิตลูกเรือบนเรือลบไม้ต้องปีนป่ายสาวกระโดงดึงเชือกที่อาบน้ำมันดินกันน้ำทะเลตลอดมือก็เลยดำปีและเต็มคราบยางเหนียวตลอดเวลาถ้าตะเบะแบบหันฝ่ามือออกโชว์มือดำๆให้ขุนนางดูถือว่าเสียมารยาทอย่างแรงเลยครับกองทัพเรือก็เลยเปลี่ยนกฎให้คว่ำฝ่ามือซ่อนคราบสกปรกแทนและท่าคว่ำฝ่ามือนี่แหละค่ะที่ต่อมากองทัพสหรัฐอเมริกาทั้งทหารบกและทหารเรือรับเอาสไตล์นี้ไปใช้ทั้งวันเลยจนกลายเป็นมาตรฐานของอเมริกาและอีกหลายประเทศรวมถึงไทยเราด้วยค่ะแล้วยังมีท่าตะเบะที่แปลกและมีเอกลักษณ์มากอีกหนึ่งประเทศนะครับนั่นก็คือโปแลนด์ทหารโปแลนด์ไม่ได้ตะเบะด้วยมือแบน5 นิ้วครับแต่ใช้แค่2 นิ้วคือนิ้วชี้และนิ้วกลางเท่านั้นโหเหมือนท่าลูกเสือเลยนะคะแต่มีเหตุผลอยู่เบื้องหลังมีครับและดุเดือดกว่ามากด้วยตามลำนานเล่าว่าในสงครามนโปเลียนมีทหารสื่อสารชาวโปแลนด์คนหนึ่งควบม้าไปส่งข่าวให้ผู้บังคับบัญชาแต่ระหว่างทางโดนโจมตีจนนิ้วขาดไป3 นิ้วเหลือแค่นิ้วชี้และนิ้วกลางเท่านั้นแต่เขาก็ยังกัดฟันขี่ม้าต่อจนถึงเป็นผู้บังคับบัญชาแล้วพยายามตะเบะทำความเคารพด้วยนิ้วที่เหลืออยู่แค่2 นิ้วค่ะก่อนจะรายงานข่าวจนจบเพื่อยกย่องวีรกรรมนี้กองทัพโปแลนด์ก็เลยนำท่านี้มาใช้เป็นธรรมเนียมหลักมาจนถึงปัจจุบันเลยครับเรียกว่าเป็นท่าที่มีความหมายลึกซึ้งมากๆเลยครับ
ในทางกลับกันก็มีท่าความเคารพบางท่าที่ถูกนำไปใช้ในทางที่ผิดจนกลายเป็นตราบาปของประวัติศาสตร์ค่ะนั่นคือโรมันสลูดหรือการเหยียดแขนขวาตรงไปข้างหน้าซึ่งพวกฟาสซิสต์อิตาลีและนาซีเยอรมันเอาไปใช้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2หลายคนคงเข้าใจว่ามันเป็นท่าดั้งเดิมของจักรวรรดิโรมันโบราณครับเพราะชื่อก็บอกอยู่แล้วแต่นักประวัติศาสตร์ยืนยันแล้วว่าในงานศิลปะเหรียญกระสาบหรือรูปปั้นของโรมันโบราณไม่เคยมีท่าเหยียดแอนแบบนี้เลยมันมาจากภาพวาดในศตวรรษที่ 18 ค่ะ เป็นผลงานของจิตรกรฝรั่งเศสชื่อจอร์กส์ลุยส์ดาวิดภาพชื่อ Oath of Horace ซึ่งเขาวาดจินตนาการขึ้นมาเองว่านักรบโรมันทำท่าแบบนี้ พอภาพนี้ดังก็ถูกเอาไปใช้ในละครเวทีและหนังฮอลลีวูดจนคนทั้งโลกเชื่อว่านี่คือท่าโรมันจริงๆค่ะ แล้วพวกขบวนการแฟสซิสต์ก็หยิบท่านี้ไปใช้เพราะต้องการความยิ่งใหญ่แบบจักรวรรดิโรมันสุดท้ายท่านี้ก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของความเกลียดชังไปเลยครับมันเป็นบทเรียนว่าสัญลักษณ์เดียวกันถ้าใช้ผิดบริบทความหมายก็เปลี่ยนไปตลอดกาลเราอยากปิดท้ายด้วยเรื่องของการแสดงความเคารพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดค่ะและมันไม่ได้มาในรูปแบบของการตะเบะเลยนะนั่นก็คือเหตุการณ์การพักรบช่วงคริสต์มาสปี 1914 ในสงครามโลกครั้งที่ 1 ค่ะเรื่องนี้เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่ชอบที่สุดในประวัติศาสตร์เลยครับลองนึกภาพสนามเพลาะที่หนาวเหน็บทหารอังกฤษกับเยอรมันยิงใส่กันมาหลายเดือนแต่พอถึงคืนคริสต์มาสอีฟจู่ๆทหารเยอรมันก็เริ่มจุดเทียนแล้วร้องเพลง Silent Night ดังขึ้นมาท่ามกลางความดำฝั่งอังกฤษพอได้ยินก็ร้องเพลงคริสต์มาสร้องกลับไปตอบค่ะจากนั้นสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้นค่ะทหารทั้งสองฝ่ายวางอาวุธปีนขึ้นมาจากสนามเพลาะเดินเข้าหาศัตรูกลาง No Man's Land โดยไม่มีใครยิงกันเลยค่ะพวกเขาจับมือทักทายกันแลกเปลี่ยนบุหรี่ช็อกโกแลตและที่พีคสุดคือมีการเตะฟุตบอลกระชับมิตรกันกลางสมรภูมิรบด้วยค่ะมันเป็นช่วงเวลาสั้นๆที่มนุษยธรรมก้าวข้ามเส้นแบ่งของความเป็นศัตรูครับเป็นการเคารพในความเป็นมนุษย์ของกันและกันแม้วันรุ่งขึ้นพวกเขาจะต้องกลับไปจับปืนยิงใส่กันเหมือนเดิมก็ตามเหตุการณ์นี้สอนให้รู้ว่าไม่ว่าจะเป็นการยกมือตะเบะการถอดหมวกหรือว่าการยื่นช็อกโกแลตให้กันแก่นแท้ของการแสดงความเคารพก็คือสันติภาพและความไว้วางใจนั่นเองค่ะสรุปแล้วนะครับการตะเบะมันไม่ใช่แค่กฎระเบียบแห้งๆที่ทหารต้องทำตามคำสั่งแต่มันคือวิวัฒนาการของมนุษยธรรมเลยครับจากสัญชาตญาณเอาตัวรอดในป่าลึกดึงสู่ธรรมเนียมถอดหมวกของทหารอังกฤษจากมือเปื้อนน้ำมันดินของกะลาสีเรือสู่ความกล้าหาญของทหารโปแลนด์ที่นิ้วขาดทุกองศาของมือที่ยกขึ้นแตะขอบหมวกมันเต็มไปด้วยเรื่องราวที่บอกว่าฉันให้เกียรติคุณค่ะครั้งหน้าที่เห็นทหารทำท่าตะเบะนะครับลองนึกถึงเรื่องราวเหล่านี้ดูนะครับรับรองว่ามองท่าทางธรรมดานี้เปลี่ยนไปจากเดิมแน่นอนถ้าชอบเรื่องสนุกๆได้สาระเปิดมุมมองใหม่แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับจากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป